สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างแบงค์ DIY นะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะที่ผมได้ตัดถังน้ำยาแอร์ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะมีไอเดียแล้วล่ะว่าถ้าเราตัดถังได้แล้วเนี่ยเราจะมาทำอะไรต่อยอดอะไรกันดีนะครับผมเอาละคราวนี้นะครับมาดูในคลิปวิดีโอนี้นะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาทำเตาย่างนะฮะซึ่งผมจะทำเตาย่างแบบใช้ถังเดียวนี่แหละนะครับแต่เอามาต่อกันนะให้มันใหญ่ขึ้นมันยาวขึ้นนะครับเพื่อความอเนกประสงค์นะครับเพราะว่าจากที่เราเคยดูเนาะนะครับใน YouTube ต่างๆนะก็อาจจะมีถังตัวเนี้ยแล้วก็เอาไปทำเตาย่างเลยนะครับผมมองว่ามันเล็กไปนะครับเพราะผมเคยทำแล้วแหละมันเล็กนิดเดียวนะครับย่างปลาได้ไม่สุดตัวนะครับผมก็เลยเอามาต่อกันดีกว่านะแล้วก็ใช้ถังเดียวด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดนะมีไอเดียนะนำไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับก็ในส่วนนี้นะครับตัดก้นอ่อนครับแล้วก็นำมาแท็กติดกันนี่นะครับผมเสร็จแล้วผมจะเชื่อมปิดนะครับด้านนอกแต่ตอนนี้ขอแท็กให้มันก็เรียกไงให้มันไม่ดิ้นก่อนนะครับด้วยการแท็กไว้สัก3มุมนะครับดูนะครับค่อยๆแต้มไปนะครับแล้วก็ดูตอนมันเย็นลงนะครับถ้ามันดำทั้ง2ฝั่งคือติดแน่นอนนะครับคราวนี้เรามาลองเชื่อมด้านนอกกันดูนะครับเชื่อมด้านนอกเนี่ยเชื่อมค่อนข้างยากนะเพราะว่าถังเนี่ยมีการชุบสีมานะครับในระบบโรงงานนะซึ่งโอ้โหเชื่อมยากมากเลยนะครับต้องนำตะไบนะครับหรือแปรงลวดต่างๆนะมาขัดออกก่อนนะครับแล้วก็ข้อควรระวังคือควันนะครับผมควันตัวนี้มีผสมสีออกมาด้วยนะฮะออกดำๆนะครับผมใช้การหลบเอานะครับใช้วิทยายุทธ์ แล้วก็ใช้พัดลมเปิดดูดด้านล่างนะครับเป่าทิ้งออกไปเอาละพอเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมาวัดเจาะรูอากาศให้อากาศได้ถ่ายเทจากด้านล่างนะใต้เตานะครับนี่นะครับผมเป็นรูเหมือนกระเป๋าโดเรมอนกระเป๋าจิงโจ้นี่เลยฮะแล้วก็จะวางตะแกรงนะครับผมเคยลองทำเตาลักษณะนี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้เจาะรูอากาศด้านล่างนะครับถ่านมันชอบดับนะครับยิ่งถ้าอากาศหนาวๆเนี่ยดับเอาดื้อๆเลยนะครับผมแล้วก็ข้อดีอย่างครับเราสามารถใช้ไม้อะไรเขี่ยขี้เถ้าออกได้นะถ้ามันเป็นหรือแค่ตะแคงออกก็ได้นะครับนี่จะตัดด้วยลูกหมูตัวนี้นะครับซึ่งโอ้สบายมือมากๆครับแล้วก็ลบคมด้วยตะไบคราวนี้นะครับมาวัดตัดตัวตะแกรงรองถ่านนะผมจะใช้เป็นตะแกรงฉีกนะครับซึ่งเหลือจากการก่อสร้างครับมีเยอะเลยนะครับผมเนี่ยขนาดนี้ก็ถือว่านำมาใช้ประโยชน์อะไรได้หลากหลายมากเลยนะครับแล้วมันก็สามารถตัดออกได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้เขานิยมกันนะเขาไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์ลอฟนะครับหรือบ้านสไตล์ลอฟนะเป็นงานเหล็กลอฟสีดำนะเจ้าตะแกรงฉีกนี่หาซื้อได้ทั่วไปนะครับตามโฮมมาร์ทนะมันก็แผ่นซื้อมามันก็แผ่นใหญ่แหละแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเศษนะเหลือจากงานก่อสร้างนะผมก็เลยเอามาทำเป็นตะแกรงรองเตาชีวมวลเตาย่างต่างๆของผมนะครับแล้วก็คราวที่แล้วก็นำมาลองตู้เชื่อมนะครับก็สวยดีนะขึ้นรูปง่ายด้วยเอาละคราวนี้ได้เสร็จแล้วครับตามระยะที่เราวัดไว้นำมาใส่เลยครับผมข่มขืนนิดนึงนะฮะก็งานเหล็กต้องมีบ้างครับผมไม่มีอะไรเป๊ะนะครับบวกลบว่ากันเป็นมิลเป็นเซนนะครับก็แท็กไว้เลยนะครับเนี่ยฮะสังเกตนะเชื่อมจากด้านในแล้วแต่ด้านนอกสีนะครับมันไหม้แล้วเป็นควันสีดำนะอันนี้ต้องย้ำอีกทีหนึ่งต้องระวังนะครับโอเคแล้วก็เริ่มเชื่อมให้รอบๆแล้วครับตัวนี้แท็กเป็นจุดๆไว้นะครับผมเอาละตัวนี้หูที่เราเคาะออกจากคลิปที่แล้วนะครับก็นำมาใช้ประโยชน์ได้นะโดยการนำมาต่อหูให้เขา2ข้างนะเวลาเราจะยกไปไหนก็จะสะดวกนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับเจ้าเตาตัวนี้มันเป็นแค่เวอร์ชัน1นะซึ่งผมขออุบไว้ก่อนนะว่ามันจะมีเวอร์ชัน2มีเวอร์ชัน3นะครับในลักษณะไหนนะครับแต่ว่าผมเขียนแบบไว้หมดแล้วนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับหรือท่านใดยังไม่กดปุ่มติดตามนะกดปุ่มติดตามให้ผมช่างแบงค์ DIY นะครับตามภาพนี้ให้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะเดี๋ยวนี้ YouTube เขาไม่ค่อยแจ้งเตือนนะ แปลกเหมือนกันนะครับบางท่านนะเห็นหน้าผมมาเดินสวนกันช่างแบงค์เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำ YouTube แล้วเหรอผมก็บอกผมก็ทำอยู่นะทำทุกเดือนนะครับทุกสัปดาห์นะครับ
ทำไมไม่เห็นแจ้งเตือนหรือไม่แจ้งอะไรอ๋อครับผมก็ต้องกดลูกกระดิ่งนะครับยังไงไม่พลาดการแจ้งเตือนแน่นอนครับโอเคครับตัวนี้ผมก็จะตัดด้วยเลื่อยเบนซอนะครับเจ้าตัวนี้เหล็กตัวนี้คุ้นๆไหมครับที่เราไปลื้อมาจากหลังบ้านนะครับคราวนี้นะครับมาดูการตัดนะครับเหล็กกล่องนะลักษณะนี้นะสามารถนำไปประยุกต์กับแท่นตัดได้ทุกชนิดเลยครับก็คือเวลาเราวางให้เราวางแนวเนี้ยเนี่ยครับมันจะประหยัดใบประหยัดเวลาประหยัดทุกอย่างนะครับเนี่ยถ้าเป็นเหล็กกล่องสี่เหลี่ยมนะเราตัดแนวนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็เข้าฉากไปเลยตอนนี้นะครับพอมีเครื่องมือที่มันไม่ต้องใช้สายไฟมันก็ไม่ต้องต่อสายไฟระยงระยางมากนะตอนนี้ผมติดแล้วล่ะก็คือผมขี้เกียจเอาพวกไฟเบอร์มาตั้งไว้นะครับแล้วก็เดินไปตัดเดินมาเชื่อมเดินมาเขาเรียกไงมาวัดนะเดี๋ยวนี้ผมก็จบที่โต๊ะตัวนี้เลยนะครับมีปากกาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จับตัดแต่งก็ให้มันเสร็จอยู่ตรงนี้เลยนะครับเชื่อมก็เชื่อมมันบนนี้แหละนะก็ค่อนข้างจะสะดวกนะครับเหมาะสำหรับงานเขาเรียกไงงานที่เรากำลังสร้างสรรค์ไอเดียครับคือสมมุติว่างานไอเดียนี่คืองานลองผิดลองถูกนะจริงๆบางทีแบบอาจจะเป็นวิศวกะด้วยซ้ำไปนะครับไม่มีแบบตายตัวนะครับลองจับนู่นจับนี่นิดจับนี่หน่อยนะครับมาใส่กันแต่พอมันลงตัวเสร็จแล้วนะครับเราค่อยถ่ายแบบออกมาแล้วก็วางลายผลิตอันนั้นจะเร็วนะครับผมโอเคเนี่ยนะตัวนี้ผมก็ใช้ลูกหมูบ้างนะครับเพราะว่าอยากให้เห็นมิติการทำงานนะครับของเครื่องมือแต่ละตัวหลายๆท่านที่ติดตามผมนะจะรู้ว่าเครื่องมือผมเพียบนะครับผมก็เผื่อเพื่อนๆท่านใดนะครับดูผมแล้วนะครับอาจจะประกอบการตัดสินใจนะว่าเครื่องมือตัวไหนมันเหมาะกับเรานะครับก็ไปจัดหามาได้เลยนะครับติดบ้านไว้ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับเอาละคราวนี้ก็มาเข้าฉากด้านบนนะครับผมจะใช้เป็นแม่เหล็กฉากตัวนี้โอ้โหสะดวกมากเลยชอบมากๆเลยสมัยก่อนเอาฉากจับเอานะครับยังไม่มีระบบแม่เหล็กนี้นะฉากจับเอามือคีบไว้ตัวหนึ่งฉากตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เชื่อมนะครับอันนี้เห็นไหมมันไม่สนิทเสมอไปนะครับเทคนิคในการเชื่อมผมก็จะเป็นการเชื่อมแต้มสลับซ้ายขวาวิ่งเข้าหาตรงกลางไม่มีทะลุครับผมบอกเลยนี่นะฮะคราวนี้นะผมจะนำโครงด้านบนนะเชื่อมติดกับถังเลยนะครับเพราะว่าถังลูกเนี้ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะถังน้ำยาแอร์เนี่ยมีความหนาเชื่อมติดลงไปเลยนะครับแต่ว่าจะสังเกตนะจะเห็นรูกว้างนิดนึงนะครับเพราะว่าหน้าถังเนี่ยบางทีมันก็ไม่เรียบเหตุผลน่ะที่ผมถึงใส่โครงด้านหน้านะครับเพื่อผมอยากได้ระนาบด้านบนน่ะที่มันเรียบนะครับเวลาวางตะแกรงปิ้งย่างต่างๆแล้วก็เผื่ออัปเดตนะเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3อีกนะครับผมว่าจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปนะมีออปชันเพิ่มแน่นอนครับก็คือต้องการให้มันเรียบแหละส่วนตัวเตาก็เป็นแค่ตัวเอาไว้ใส่ถ่านลองคิดเท่านะครับแค่นั้นเองโอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคการอุดรูนะครับผมจะใช้ลวดเชื่อมแก๊สหรือลวดเชื่อมอาร์กอนเหล็กนะครับแล้วก็เชื่อมไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็ใช้ค่อยๆแต้มลงไปนะมองน้ำเหล็กลงไปโอเคนะครับเชื่อมเสร็จแล้วก็คัดออกนะเพราะว่านี่ตัวนี้มันเป็นเหล็กเก่านะเป็นเศษเหล็กเลยแหละที่ผมไปตัดออกจากคลิปที่แล้วนะครับก็นำแต่เศษเหล็กรอบๆบ้านนี่แหละครับมาทำสิ่งประดิษฐ์นะเพราะว่างาน DIY อย่างเราเนี่ยถ้าจะซื้อเหล็กใหม่มาก็บางทีเราใช้แค่นี้นะครับเราจะทำเตาแค่นี้นะเหล็กเส้นหนึ่งตั้ง6 เมตรนะครับไปหาตัดเอาเก้าอี้ที่เราไม่ได้ใช้ดีกว่าโอเคคราวนี้ขัดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาต่อขากันต่อเลยนะฮะขาที่ผมตั้งใจไว้นะครับตั้งใจอยากจะให้มันไม่ตรงอยากให้มันกางออกเพื่อให้มันกว้างกว่าตัวเตาเข้าใจไหมครับมันจะได้รับเขาเรียกรับน้ำหนักเหรอหรือรับสมมุติว่าปลาเราตัวมันใหญ่กว่าถังออกมาแนวด้านข้างเนี่ยมันจะไม่ล้มไงนะครับเมื่อฐานด้านล่างมันกว้างกว่านะครับผมแล้วก็เผื่อผมใส่ออปชั่นเสริมเข้าไปนี่ผมอุบไว้ก่อนนะครับว่าจะใส่อะไรเข้าไปอีกนะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับผมได้เลยนะครับที่ Channel Bank DIY นะครับหรือคลิกปุ่มติดตามตามภาพนี้ได้เลยนะครับนี่นะผมก็จะแท็กไว้ก่อนนะผมตัดเหล็กขนาดเท่ากันนั่นแหละประมาณ10
20 เซนติเมตรนะครับผมในลักษณะที่ผมกางออกนะครับผมจะกางแล้วผมก็จะขีดไว้กับฉากนะครับเห็นเมื่อสักครู่นี้ไหมแล้วก็แตะให้มันเท่ากันทั้ง4ด้านนะครับแล้วก็เคาะให้มันเท่ากันมันอาจจะไม่เท่ากันเป๊ะนะครับแต่ก็งานเหล็กมันมีบวกลบอยู่แล้วคราวนี้นะครับตัวที่ยันผมจะใช้เหล็กเส้นจากคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมทำโต๊ะชาบูนะครับแล้วก็ล็อกองศาล็อกมุมไว้นะครับก็คือวิธีนี้นะครับช่างเชื่อมส่วนใหญ่จะนิยมใช้กันมากนะครับในงานเชื่อมที่ต้องล็อกองศาแบบไม่ให้ดิ้นน่ะถ้าเราเชื่อมเหล็กนะครับถ้าเราไม่ล็อกจะพวกเหล็กเส้นพวกนี้ไว้นะครับเวลาขณะเราเชื่อมเดินแนวไปเหล็กจะหดตัวนะครับมันอาจจะบิดเบี้ยวได้นะครับผมไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจไว้นะครับแต่ตัวเนี้ยผมเอามาทำขาเลยนะครับเอาละอาวุธหนักมาแล้วนะต้องรีบไปรับลูกกลับจากโรงเรียนนะครับเชื่อมไปเคาะไปไม่ไหวครับไม่เสร็จไม่ทันแน่นอนเอาละตัวนี้นะครับเป็นตู้เชื่อมมิก250นะครับซื้อมาใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วแหละก็สามารถเชื่อมได้ดีนะครับผมแต่ก็ต้องฝึกเชื่อมเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้ามือใหม่ก็คงจะยากหน่อยครับต้องฝึกตั้งตู้ตั้งความเร็วต่างๆนะครับลวดเชื่อมที่ผมใช้นะครับสำหรับตู้เชื่อมมิกตัวนี้เป็นลวดเชื่อมฟักคอนะครับเชื่อมได้ดีในกลางแจ้งนะครับถ้าเราไม่ใช้แก๊สเราก็ใช้ลวดเชื่อมลักษณะนี้นะครับก็กลางแจ้งเชื่อมได้ดีเลยแหละแต่ว่าควันมันจะเยอะแล้วก็เมสสเปกเตอร์มันจะเยอะนะครับรอยเชื่อมอาจจะไม่แข็งแรงและสวยเท่าลวดเชื่อมแบบใช้แก๊สนะครับโอเคครับก็เก็บทุกมุมละก็ขัดในส่วนที่ยังไม่ได้ขัดเดี๋ยวเราไปทำสีกันต่อเลยครับผมโอเคตัวนี้ก็พ่นรองพื้นนะครับ1 รอบเอาด้านในสีเงินเลยนะครับแล้วก็ด้านนอกสีเขียวนะผมอยากได้สีเขียวนะครับมันเหมือนเตารักโลกดีครับเพราะว่ามีแผนว่าจะไปกางเต็นท์นะครับปิ้งย่างกันที่โคราชนี่แหละครับแต่ที่ไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวมีบรรยากาศเดี๋ยวจะนำมาฝากเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับโอเคนะครับต้องขอจบคลิปซีรีส์เตาปิ้งย่างนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจงานแนวนี้อยู่นะครับงาน DIY เกี่ยวกับเตาปิ้งย่างอยู่นะครับรบกวนนะครับกดปุ่มติดตามนะใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วรอรับชมได้เลยนะครับสวัสดีครับ